รู้จัก VXE Dragonfly R1 กันใช่ไหมครับเจ้า VXE Man R ตัวนี้ดีกว่า R1 ครับหนักประมาณ39กรัมครับไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรไว้ข้างในหรือเปล่าถ้าใครกำลังมองหาเมาส์น้ำหนักเบาตัวจบสักตัวครับอยากให้ดูคลิปนี้ก่อนครับขอเชิญพบกับรีวิว VXE Man R ครับสวัสดีครับ PPT Channel ครับวันนี้ครับผมอยู่กับเมาส์ตัวล่าสุดเลยนะครับจากแบรนด์ VXE ซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักแบรนด์นี้กันนะเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์จากจีนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงครับเมาส์หลักๆที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักก็คือเจ้า Dragonfly R1 ครับที่ผมคิดว่าเป็นเมาส์ที่ขายดีมากๆเลยแล้วก็มีหลายๆคนที่เคยได้จับแล้วเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับตอนนี้ครับเขามีเมาส์ที่ชื่อว่า Mad R นะครับซึ่งเอาตรงๆนะรูปทรงมันมีความคล้ายกับ R1 มากแต่จะมีรายละเอียดเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันซึ่งตัวนี้ครับจากการที่ได้ทดลองใช้งานจริงผมบอกเลยว่ามันดีกว่าเจ้า R1 ก็ดูคลิปจบครับก็อาจจะเสียตังค์กันหน่อยนะครับโอเคมาดูตัวกล่องกันนะครับนี่ตัวกล่องค่อนข้างสวยครับเป็นโทนดำตัดกับแดงนะครับด้านหลังเป็นสเปคคร่าวๆนะครับแล้วก็ชื่อรุ่นครับ Mad R ครับตัวกล่องตรงนี้มีแพ็กเกจที่สวยมากนะยังไงเพื่อนๆลองไปดูคลิปที่ผมอันบ็อกแล้วกันโอเคมาดูของในกล่องนะครับนี่คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องครับอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์ครับเจ้า Mad R ครับนี่ครับมีอยู่2สีครับคือขาวกับดำนะครับแล้วก็ตัว receiver ครับรองรับพลังเลทสูงสุดที่ 8,000 ครับอันนี้เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยสวยมากนะครับรูปทรงฟีลแบบคริสตัลหน่อยๆสายเคเบิลครับหัวเป็น N2C ครับแล้วก็เป็นสายถักที่ค่อนข้างแข็งมากผมรู้สึกว่าสายตัวนี้ไม่เหมาะกับการเสียบสายเล่นมากๆเลยเพราะรู้สึกได้เลยว่ามันแข็งแล้วก็หนักแล้วก็น่าจะไม่ดีแน่ๆถ้าเกิดเสียบเล่นอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะแต่เชื่อผมเถอะแล้วก็นี่ครับเป็นเซตใหญ่เลยนะครับอย่างแรกเลยคือตัวฟีดเมาส์นะครับซึ่งจริงๆแล้วค่าจากโรงงานนะครับเมาส์ตัวนี้เขาจะไม่ได้ติดฟีดเมาส์มานะซึ่งเขาจะมีฟีดแบบเล็กอันเนี้ยตัวที่ผมติดเป็นฟีดแบบเล็กนะครับแล้วก็เป็นฟีดแบบใหญ่นะครับก็จะเป็นบนล่าง2ชิ้นเนาะเพื่อนๆก็ต้องมาเลือกเอานะครับว่าจะติดฟีดแบบไหนแต่ส่วนตัวผมติดฟีดแบบเล็กนะครับเพราะว่าชอบความที่มันพริ้วๆมากกว่าคอนโทรลนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายคอนโทรลก็แนะนำให้ติดฟีดใหญ่ดีกว่าแล้วก็เป็นกริปเทปสีขาวซึ่งผมไม่ค่อยเห็นนะนานๆจะเห็นทีนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนเขาก็จะมีทั้งคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ด้านข้างตัวเมาส์แล้วก็จะเป็นส่วนด้านท้ายของตัวเมาส์ด้านหลังบริเวณตรงเนี้ยนะครับก็จะให้ติดมาด้วยเป็นสีขาวนะนานๆเจอทีแล้วก็นี่เป็นพวกคู่มือรับประกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแมนนวลนะถ้าเกิดสแกนไปก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานแบบดิจิตอลครับพอเสียบตัวรับนะครับก็จะมีไฟติดที่ตัวรับตัวนี้นะครับซึ่งสีไฟเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวๆเหลืองๆผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นไฟอะไรนะไม่แน่ใจว่าเป็นไฟแบตหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นไฟ DPI หรือว่าจะเป็นไฟพลังเลทแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของไฟแบตนะสัมผัสแรกเลยคือเป็นเมาส์ที่โคตรเบาครับน้ำหนักเบามากๆนะครับไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรไว้ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบเมาส์เบาผมคิดว่าตัวนี้น่าสนใจมากมาลองชั่งกันคร่าวๆนะครับอันนี้ผมติดเป็นฟีดชิ้นเล็กนะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องของฟีดเมาส์ก็น่าจะส่งผลต่อน้ำหนักเหมือนกันฟีดเล็กอาจจะเพิ่ม1กรัมฟีดใหญ่อาจจะเพิ่ม2กรัมอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เมาส์ตัวนี้ครับมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ40 กรัมผมคิดว่าถ้าเกิดไม่ได้ติดฟีดเลยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ38นะครับหรือว่าถ้าเกิดติดฟีดใหญ่ก็จะอาจจะเด้งไปที่41แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่เบาอยู่ดีนะครับน้ำหนักเบามากเอาจริงๆมาลองชั่งเจ้า R1 กันครับอันนี้เป็น R1 เวอร์ชัน Pro นะที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับน้ำหนักอยู่ที่50 กรัมก็หนักกว่า Mad R ประมาณ10 กรัมเลยนี่ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันซึ่งชัดเจนครับมีความรู้สึกว่าเจ้า R1 มีความหนักกว่าพอสมควรเลยตัวเมาส์ครับเป็นทรงสมมาตรครับแล้วก็ความเห็นของผมมันคือเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับคือด้านหน้าจะมีความต่ำด้านท้ายจะมีความโด่งแล้วก็เมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งมันจะเป็นเมาส์ที่เหมาะกับการจับแบบคอกริปมากๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่เมาส์ตัวนี้มันเป็นเมาส์ที่ผมรู้สึกว่าไม่ใหญ่นะความยาวอยู่ที่ประมาณ 120.3 มิลถือว่ากลางๆนะครับไม่ได้เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับก็น่าจะเหมาะกับคนที่มือขนาดกลางผมไม่แน่ใจว่าคนที่มือขนาดใหญ่จับแล้วจะรู้สึกถนัดไหมแต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่มือขนาดใหญ่มาจับแล้วผมก็รู้สึกถนัดดีนะแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่จับแบบคอกริปมันเข้ากับการจับของเมาส์ตัวนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของสัดส่วนผมรู้สึกไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็คนที่มือเล็กก็คิดว่าน่าจะจับได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆถนัดการจับแบบปาล์มกริปมากๆมาจับเมาส์ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างเกินไปหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเมาส์มันไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งความรู้สึกนะครับผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้มันจะมีส่วนท้ายบริเวณด้านท้ายที่มีความอ้วนแล้วก็มีความนูนจากความรู้สึกนะครับผมรู้สึกว่าเจ้า Mad R ตัวเนี้ยจะมีส่วนท้ายที่รู้สึกชนอุ้งมือมากกว่าเจ้า R1 นะครับรู้สึกอย่างนั้นนะพอได้ลองมาจับเปรียบเทียบทั้ง2ตัวรู้สึกว่า Mad R จะมีการชนอุ้งมือมากกว่า
คำถามสำคัญนะครับที่คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะสงสัยรวมถึงตัวผมด้วยนะครับว่าเจ้า Mac R ตัวนี้มันมีความแตกต่างกับเจ้า R1 อย่างไรนะครับตัวที่ผมเปรียบเทียบคือ VXE R1 Pro นะครับซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่ผมรีวิวไว้ในคลิปนะครับจากการใช้งานจริงนะครับทั้ง2ตัวมีความแตกต่างกันไหมบอกเลยว่ามีความแตกต่างกันผมอยากจะให้ดูลายเส้นของ Iloshape ก่อนละกันอันนี้ครับเป็นลายเส้นจาก Iloshape สังเกตว่ามันแทบจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับถ้ามองจากลายเส้นเราก็กล้าพูดได้ว่าเมาส์2ตัวนี้มีรูปทรงที่เหมือนกันนะครับจากความรู้สึกที่ได้ใช้งานจริงๆนะครับผมรู้สึกว่าเมาส์2ตัวนี้มีฟีลลิ่งการจับที่แตกต่างกันนิดๆนะครับอย่างแรกเลยคือสวิตช์คลิกครับเพื่อนๆลองมองมุมด้านหน้าเพื่อนๆจะสังเกตเลยสังเกตไหมครับว่าเจ้า Mac R ตัวนี้ด้านขวานะเจ้า Mac R จะมีความเว้าของสวิตช์คลิกที่มากกว่าแน่นอนเวลาเพื่อนๆวางนิ้วไปมันจะมีความสอดรับกับนิ้วของเราที่กดนะครับจะแตกต่างกับ R1 จะเป็นพลาสติกแบนๆเรียบๆนะครับไม่ได้มีความโค้งอะไรมากมายเท่าไหร่แต่เจ้า Mac R จะมีความโค้งที่มากกว่าส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบสวิตช์การคลิกของเจ้า Mac R มากกว่าอีกหนึ่งส่วนครับคือด้านข้างของตัวเมาส์บริเวณส่วนหน้านะครับเจ้า R1 ครับด้านข้างบริเวณส่วนหน้าของตัวเมาส์มันจะมีเชฟที่มีความทะแยงหน่อยจะมีความเฉียงๆหน่อยนะครับแต่เจ้า Mac R มันจะมีความตรงๆหน่อยมันจะมีความเฉียงที่น้อยกว่านะครับรู้สึกอย่างนั้นการจับผมรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเพียงแต่ว่าสัดส่วนมันไม่เท่ากันแน่นอนในส่วนด้านหน้าของตัวเมาส์นะครับอีกหนึ่งส่วนคือบริเวณด้านข้างของตัวเมาส์นะครับเจ้า R1 บริเวณส่วนนี้จะมีความมนๆหน่อยจะมีความแบบระนาบโค้งๆหน่อยส่วนที่ผมชี้ตรงเนี้ยมันจะมีความโค้งๆมนๆนะครับมันจะไม่คมตรงนี้นะด้านข้างตรงนี้นะแต่เจ้า Mac R ส่วนตรงนี้จะมีความคมมากกว่าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมเนี่ยบริเวณที่ผมเอานิ้วชี้เนี่ยมันจะมีความแบบหักเลยอ่ะมันจะไม่โค้งไม่ละมุนอ่ะฟีลลิ่งการจับมันแตกต่างกันไหมผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้แตกต่างจนถึงขั้นรู้สึกได้นะครับเพียงแต่ว่าผมแอบรู้สึกว่าส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีความแทงมือเราหน่อยๆเวลาผมจับแบบคลอกริปส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีความชนอุ้งมือของผมนะครับแต่กับเจ้า R1 ตรงนี้มันจะโค้งๆใช่ไหมมันก็จะไม่ได้ชนอุ้งมือผมอะไรมากมายนะครับมันจะไม่ได้แทงมืออะไรมากมายแต่ถ้าถามว่าตัวไหนจับได้ดีกว่ากันนะครับผมก็ต้องตอบว่า Mac R นะครับเพราะว่าผมชอบส่วนบริเวณการคลิกมากที่มันมีความโค้งตัวนี้แต่โดยรวมแล้วเพื่อนๆก็เห็นลายเส้นจาก Iloshape ใช่ปะมันเป็นเส้นเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นรูปทรง2ตัวนี้มันไม่ได้แตกต่างกันมากเพียงแต่ว่ามันแตกต่างกันในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ส่งผลอะไรเท่าไหร่นักนะครับเพียงแต่ว่าบริเวณส่วนคลิกผมชอบเจ้า Mac R มากกว่าครับพื้นด้านล่างก็ดูจะมีรายละเอียดที่พอๆกันนะส่วนด้านหน้าจะมีความแคบส่วนด้านท้ายจะมีความบานออกแล้วก็เจ้า Mac R ครับจะไม่มีที่เก็บ receiver แล้วเจ้า R1 จะมีตรงนี้ใช่ไหมซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบไอ้ที่เก็บตรงนี้มากเลยส่วนของสวิตช์เปิดปิดครับยังมีเหมือนกันที่ด้านขวานะครับแล้วก็เจ้า Mac R จะไม่มีปุ่มปรับเปลี่ยน DPI ที่อยู่ด้านซ้ายตรงนี้แล้วนะแต่เพื่อนๆสามารถเปลี่ยน DPI ได้โดยการกด backward forwardค้างไว้ประมาณ 2-3 วินะครับแล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับซึ่ง DPI ก็จะเปลี่ยนตามที่เราเซตไว้นะครับนี่ครับกด2ปุ่มนี้พร้อมกันนะประมาณ3วิมันก็จะมีไฟติดตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ DPI ที่เราชอบนะครับอีกตัวที่ผมนึกถึงครับคือ Pulsar X2 ครับอันนี้เป็น Pulsar X2 เวอร์ชันเก่านะครับก็ดูด้านใต้ก่อนละกันมันจะเป็นเมาส์ที่ส่วนตรงกลางไม่ได้มีความโค้งเว้ามากนักนะครับส่วนหน้าก็จะมีความกว้างพอๆกันส่วนท้ายก็จะมีความกว้างพอๆกันคือเจ้า X2 มันจะมีฟีลลิ่งที่เหมือนแบบ Logitech ในเวอร์ชันหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับแต่โดยรวมมันเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันแล้วก็อีกหนึ่งส่วนคือของสวิตช์คลิกผมรู้สึกว่าทั้ง2ตัวนี้มีสวิตช์คลิกที่คล้ายๆกันคือมันจะมีความเว้ามีความโค้งเล็กๆเพื่อนๆเห็นไหมส่วนหน้าจะมีความแคบๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าเจ้า Mac R เบากว่าพอสมควรเลยนะครับอีกตัวหนึ่งครับคือ Ninjaso Sora V2 ครับซึ่งเป็นสุดยอดเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งที่ผมชอบมากๆในปี 2024 นี้นะครับเพียงแต่ว่าผมบอกได้เลยว่า2ตัวนี้มันเป็นอันดับ1กับอันดับ2นะครับเพียงแต่ว่าไม่รู้ตัวไหนเป็นอันดับ1แค่นั้นแหละดูลายเส้นจาก Iloshape ครับจะสังเกตว่าเจ้า Sora เนี่ยมีส่วนหน้าที่ต่ำกว่าอีกนะครับส่วนฟีลลิ่งการจับผมบอกเลยว่ามันมีความคล้ายๆกันนะครับถ้าเกิดมองจากด้านล่างเพื่อนๆสังเกตเห็นความต่างเลยใช่ไหมสังเกตว่าเจ้าโซรานะครับส่วนด้านหน้าจะมีความแคบมากนะครับแล้วก็ส่วนตรงกลางจะมีความเว้าสูงส่วนด้านท้ายจะมีความบานออกซึ่งจะแตกต่างกับ Mac R เนี่ยมันจะเป็นทรงแบบตรงๆหน่อยตรงกลางจะไม่ได้เว้ามากส่วนท้ายจะไม่ได้บานมากด้านหน้าจะไม่ได้แคบมากเพื่อนๆลองมองด้านล่างเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยความรู้สึกผม2ตัวนี้แตกต่างกันแน่นอนผมมีความรู้สึกว่า Sora V2 เหมาะกับการจับแบบคอกริปมากกว่าเพราะว่าด้วยความที่ตรงกลางมันเว้านี่แหละผมรู้สึกว่าเวลาเราคีบตัวเมาส์มันจะคีบได้โอเคมากกว่านะครับรู้สึกว่ารูปทรงเนี่ยเหมาะกับการจับแบบคอกริปมากกว่า Mac R ก็เหมาะกับการจับแบบคอกริปนะครับเพียงแต่ว่าโซระเหมาะมากกว่าในความเห็นของผมนะอันนี้เป็นความเห็นของผมคนเดียวแต่โดยรวมแล้วมันเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนสวิตช์คลิก
มีความเว้าพอๆกันเลยเห็นไหมซึ่งส่วนเนี้ยผมชอบมากๆนะครับมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมข้องใจนะครับคือเรื่องของน้ำหนักผมรู้สึกว่าเมาส์2ตัวนี้หนักพอๆกันขอชั่งอีกรอบแล้วกันเจ้า Mad R อยู่ที่40 กรัมนะครับส่วน Sora V2 อยู่ที่42 กรัมแปลว่า Mad R เนี่ยเบากว่า Sora อีกแต่โดยรวม2 กรัมมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับอีกตัวนะครับขอเป็น AJAS AJ159 เวอร์ชัน Apex ละกันซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งมีที่ชาร์จตัวท็อปนะครับใช้เซนเซอร์ PIXART 3950นะครับถ้าดูลายเส้นจาก Real Shape ครับสังเกตว่าเจ้า159เนี่ยจะมีจุดคลิกที่ต่ำกว่าอีกนะครับแล้วก็โดยรวมสัดส่วนไม่ได้ต่างกันมากนะครับอาจจะแตกต่างกันเรื่องของน้ำหนักนะครับที่ Mad R เบากว่าพอสมควรถ้ามองมุมนี้ดูจะคล้ายๆกันนะครับมองด้านข้างเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าพอมองด้านล่างครับสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้า159เนี่ยจะมีความเว้าตรงกลางเยอะมากนะครับแล้วก็ด้านหน้าแคบมากนะครับแล้วก็ด้านท้ายบานมากนะครับความมั่นคงผมให้ Mad R มั่นคงมากกว่าเพราะว่าเขามีฐานที่กว้างมากกว่านะครับเรื่องของการเคลือบผิวครับ VXE เขาบอกว่าเขาเคลือบผิวด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Ice Coating นะครับรู้สึกว่ามันก็มีความฝืดแหละมีผิวเรียบๆที่ฝืดนะครับถามว่ามีความแตกต่างกับ R1 ไหมไม่แตกต่างรู้สึกว่าไม่แตกต่างครับเป็นพื้นผิวที่มีการเคลือบเหมือนกันไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานครับเวลาเหงื่อออกก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเมาส์มันเหนียวนะมีความเก็บเหงื่อที่ค่อนข้างดีเหมือนกันเรื่องของงานประกอบก็ค่อนข้างโอเคนะครับบีบให้ฟังแล้วกันบีบไม่มีเสียงนะครับเพียงแต่เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเขาหนักประมาณ40 กรัมแน่นอนเรื่องของวัสดุมันก็อาจจะไม่ได้หนาอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะเขาก็ต้องรีดน้ำหนักให้มากที่สุดแต่ถ้าถามผมเรื่องของงานประกอบถือว่าผ่านเลยนะครับไม่มีส่วนไหนที่มีเสียงดังเอียดอะไรเลยจริงๆเจ้า Mad R ครับเขาจะมี2เวอร์ชันนะครับคือเป็นเวอร์ชันตัวธรรมดากับเวอร์ชันตัวท็อปนะครับแตกต่างกันเรื่องของเซนเซอร์นะครับตัวที่ผมรีวิวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเขาจะชื่อว่า Mad R Major นะครับ Mad R Major เนี่ยจะใช้เซนเซอร์เป็น PIXART 3950นะครับก็จะมีสเปคที่ดีกว่าตัวธรรมดาเขาใช้เป็น 3395นะครับก็เซนเซอร์2ตัวนี้มีความแตกต่างกันอยู่แล้วล่ะเรื่องของ DPI สูงสุดนะครับเรื่องของค่า IPS นะครับเรื่องของความเร่งอะไรประมาณนี้โดยรวมเวอร์ชัน Major มันก็ดีกว่าอยู่แล้วล่ะเรื่องของค่า polling rate ครับเมาส์ตัวนี้สามารถรองรับ polling rate ไร้สายนะครับสูงสุดได้ที่ 8,000 เพื่อนๆอาจจะมีคำถามครับว่าเจ้า Mad R เวอร์ชันปกติกับเวอร์ชัน Major มีส่วนไหนที่แตกต่างกันอีกนะครับอันนี้ผมขออิงข้อมูลจาก VXE เลยนะครับก็คือเวอร์ชัน Major นะครับจะใช้เซนเซอร์ PIXART 3950นะครับที่จะแตกต่างกับ3395ในเวอร์ชันธรรมดานะครับเรื่องของชิปเซตเหมือนกันนะครับเป็น Nordic นะครับเรื่องของเทคโนโลยีการส่งสัญญาณเหมือนกันครับ Smart Speed X Wireless นะครับเรื่องของ polling rate ครับตามข้อมูลนะครับเวอร์ชันธรรมดาเวลาเสียบสายจะใช้ได้ที่ 1,000 แล้วก็ไร้สายจะใช้ได้ที่ 8,000 นะครับส่วนเวอร์ชัน Major ไม่ว่าจะเสียบสายหรือว่าไร้สายก็ใช้ได้ที่ 8,000 เหมือนกันซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าไม่มีประโยชน์เลยนะครับส่วนเรื่องแบตเตอรี่เหมือนกันที่200มิลลิแอมป์ครับ200มิลลิแอมป์ผมถือว่าเป็นแบตที่ถือว่าก้อนค่อนข้างเล็กมากเลยนะครับคือถ้าเกิดใช้polling rate 8,000อ่ะผมคิดว่าอาจจะใช้ได้แค่หลักประมาณ10ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น polling rate ที่ 1,000 ผมคิดว่าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ50ชั่วโมงหรือเปล่าประมาณนี้นะครับเพราะว่าแบตก้อนค่อนข้างเล็กมากนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เมาส์ตัวนี้มันมีน้ำหนักที่เบาครับอีกเรื่องที่ผมไม่แน่ใจนะครับคือเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยเขาแถมตัวรับ 8K มาหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่าแถมนะแล้วก็น่าจะมีเพื่อนๆบางคนที่ซื้อตัวเวอร์ชันธรรมดามาแล้วก็ยังไงช่วยพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยเขาแถมตัวรับ 8K ไหมแต่ผมคิดว่าแถมนะแล้วก็ทั้ง2ตัวครับใช้เป็นสวิตช์ Omron Optical เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงคลิกกันนิดนึงตัวนี้เป็น Omron นะครับรู้สึกว่าน่าจะรองรับการคลิกที่ประมาณ100ล้านครั้งนะครับมาฟังเสียงกันรู้สึกว่าเป็นสวิตช์ที่มีความเด้งมากใช้แรงกดไม่นุ่มนะครับไม่นุ่มมีความเด้งใช้แรงกดแล้วก็สแปมได้โคตรมันเลยผมคิดว่าเพื่อนๆฟังเสียงแล้วเพื่อนๆน่าจะรู้ว่าฟีลลิ่งการคลิกมันเป็นยังไงแล้วก็ด้วยความที่เป็น optical มันไม่เบิ้ลอยู่แล้วนะครับอันนี้ชอบมากขอลองเปรียบเทียบกับเจ้า R1 แล้วกัน R1 ตัวนี้รู้สึกจะเป็น Huono นะ Huono ที่เป็น mechanical นะครับขอลองเปรียบเทียบกับ Sora นะครับตัวนี้เป็น Omron Optical เหมือนกันนะเสียงเหมือนกันเลยอ่ะน่าจะเป็นสวิตช์เหมือนกันนะครับคือ Omron Optical ทั้งคู่เลยสคอวิวเป็นผิวยางเงียบดีนะครับกดก็เงียบ Backward Forward จะเป็นแถบบางๆนะครับไม่รบกวนการวางนิ้วแล้วรู้สึกว่าจะมีความแนบกับตัวเมาส์มากกว่า R1 นะ R1 นี่จะเป็นแถบบางๆเหมือนกันแต่มันจะมีความยื่นออกมาหน่อยๆ
เรื่องฟีดเมาส์ครับก็เพื่อนๆลองไปตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าจะติดฟีดตัวไหนแต่ส่วนตัวผมติดฟีดแบบเล็กก็ค่อนข้างโอเคนะมีความลื่นพอสมควรเลยแล้วก็ด้วยความที่เมาส์เบานะครับมันก็ยิ่งลื่นเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันมาดูเรื่องซอฟต์แวร์กันครับเมาส์ตัวนี้รองรับการตั้งค่าผ่านเว็บไซต์นะครับซึ่งแบรนด์ VXE ATK VGN นะครับเขาเป็นเจ้าเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ hub.atk.pro นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ ATK นะครับสามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับนี่เขาจะเขียนไว้เลยนะสามารถรองรับเนี่ยเมาส์ Mat R Series เห็นไหมตัวนี้นะครับ ATK 68 Blazing Sky F1 นะครับ Dragonfly R1 ใช้ซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันหมดนะครับกดตรงนี้ครับก็จะเจอกับการเชื่อมต่อนะครับกดไปก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับก็กด access setting โอเคกินแบตค่อนข้างเยอะเหมือนกันคือก่อนที่ผมจะอัดคลิปอะแบตมันอยู่ที่ประมาณ 55% นะครับผ่านมาประมาณน่าจะชั่วโมงหนึ่งก็ลดไป 5% เลยก็หน้านี้ครับจะเป็นการเลือกโปรไฟล์เนาะแล้วก็การตั้งค่าต่างๆผมขอผ่านไปแล้วกันให้ดูที่ DPI setting ครับสามารถเพิ่มได้ทีละ50นะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 36,000 นะครับนี่เป็นเรื่องของ DPI ต่อไปเป็น performance setting หน้านี้สำคัญเลยนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของ polling rate ครับสูงสุดอยู่ที่ 8,000 นะครับผมขอปรับที่ 8,000 เลยแล้วกันนี่นะครับพอปรับที่ 8,000 เนี่ยเขาจะขึ้นแจ้งเตือนเลยนะครับว่าคอมของเพื่อนๆคนที่จะมีสเปคประมาณนี้นะครับถึงจะใช้งาน polling rate 8,000 ได้อย่างเต็มที่นะครับมอนิเตอร์ควรรองรับ refresh rate ที่ 240 Hz นะครับ CPU ควรจะเป็น i7 นะครับหรือว่าจะเป็น AMD ก็ลองมาดูแล้วกันแต่ถ้าเกิดคอมของเพื่อนๆมีสเปคที่ไม่ถึงขนาดนี้ก็แนะนำว่าอย่าใช้ที่ 8,000 เลยไม่เกิดประโยชน์นะครับก็ให้กดอิดไปแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของ motion sync นะครับถ้าเกิดติ๊กเป็นสีเทาตรงนี้คือการเปิดนะอันนี้ผมปิดไว้แล้วกัน motion sync angle snapping ripple correction นะครับแล้วก็อันนี้เขาบอกว่ามันเป็น e-sport mode นะจริงๆผมก็ยังไม่ได้ทดลองใช้อะไรเท่าไหร่แต่โดยรวมเขาบอกว่ามันจะทำให้การส่งสัญญาณมีการดีเลย์ที่น้อยที่สุดนะครับพูดง่ายๆคือมันจะมีการกินแบตที่มากขึ้นแล้วก็จะมีการดีเลย์ที่น้อยที่สุดก็ถ้าเกิดใครที่เป็นสายจริงจังเกมมิ่งนะครับก็มาเปิดตรงนี้แล้วกันแต่อย่าลืมนะครับตัวเมาส์จะมีการกินแบตที่มากๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นแบตก้อนเล็กก็อาจจะต้องชาร์จบ่อยๆหน่อยนะครับ Liberty 10 ครับ 0.7 1 แล้วก็ 2 ครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมันเป็น Mat R เวอร์ชันธรรมดาจะมีตัว 0.7 ให้ปรับไหมนะครับแต่ตัว Major จะมี 0.7 ให้ปรับครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานครับจะให้ตัวเมาส์มันดับที่กี่นาทีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของ Debout Time นะครับผมก็เซตไว้ที่4แล้วกันแล้วก็อันนี้เป็นโหมดไฟครับซึ่งเขาก็จะเป็นไฟเล็กๆตรงนี้ครับผมคิดว่าไม่ต้องไปสนใจก็ปิดไปเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ Auto Setting เป็นเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับแล้วก็ Receiver ที่เขาแพร์ไว้แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจประมาณนี้ครับถือว่าเป็นการตั้งค่าที่ใช้งานได้ง่ายนะครับไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรให้วุ่นวายครับตั้งค่าผ่านเว็บได้เลยโอเคเดี๋ยวไปทดสอบ polling rate กันว่าใช่ 8,000 ไหม7,900 โอเคครับประมาณ 8,000 แหละถือว่าเป็นค่าที่เสถียรนะไม่ได้ดรอปอะไรมากมายแต่ผมคิดว่าเราก็คงไม่ใช้ที่ 8,000 ไหมผมขอที่ 1,000 แล้วกันบ้านๆเลยนะครับนี่อันนี้คือ 1,000 เป็นค่าที่ผมใช้ประจำนะครับเอาจริงๆถึงแม้ผมจะซื้อตัวเมเจอร์มาแต่ผมก็ใช้ที่ 1,000 นะครับมาครับความรู้สึกในการใช้งานครับก็ผมใช้เมาส์ตัวนี้น่าจะประมาณเกือบ100 ชั่วโมงนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ90 กว่าชั่วโมงครับก่อนที่จะอัดคลิปนะผมเป็นคนหนึ่งครับที่ชอบเมาส์ VXE R1 มากนะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็เป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งที่ใช้งานได้ง่ายมากๆพอมาถึงตัวนี้ครับเจ้า Mat R แน่นอนมันมีการอัปเกรดที่ดีขึ้นนะครับเรื่องของสเปคต่างๆดีขึ้นมากนะครับเรื่องของสวิตช์ที่เป็นออปติคอลแล้วแต่ถ้าถามว่า2ตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากันผมก็ต้องตอบว่า Mat R ครับเพราะว่ามันมีสเปคที่ดีขึ้นแต่ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ชอบเมาส์เบาผมรู้เลยว่าบางคนก็ไม่ได้ชอบเมาส์เบาเหมือนกันบางคนชอบเมาส์ที่มีน้ำหนักนิดนึงซึ่งตัวนี้ครับมันหนักที่40 กรัมผมถือว่ามันเป็นเมาส์ที่เบามากๆนะคือถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบเมาส์เบาตัวนี้มันดีกว่าอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบเมาส์เบาผมบอกอย่างนี้ดีกว่าแต่ถามว่าเจ้า R1 มันยังดีอยู่ไหมผมบอกเลยว่ามันก็ยังเป็นสุดยอดเมาส์หน้าต่างท้ายโด่งน้ำหนักเบาที่ดีมากตัวหนึ่งนะครับที่น้ำหนักต่างกันประมาณ10 กรัมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบเมาส์เบาผมก็จะไม่เชียร์ Mat R นะครับผมจะเชียร์ R1 มากกว่าซึ่งมันต่างกัน10 กรัมผมถือว่าก็รู้สึกได้รู้สึกได้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบเมาส์เบาแนะนำให้ไป R1 เลยเหมือนกันครับถ้าคนที่มี R1 อยู่แล้วสมควรที่จะอัปเกรดเป็น Mat R ไหมก็ต้องถามตัวเองนะครับว่าชอบเมาส์เบาไหมแต่เรื่องของเซนเซอร์ Mat R ดีกว่าเรื่องของรูปทรงผมชอบ Mat R มากกว่าเรื่องของสวิตช์ Mat R ดีกว่าอีกหนึ่งคำถามครับระหว่างตัวธรรมดากับตัวเมเจอร์ตัวไหนดีกว่ากันผมก็ต้องตอบอย่างนี้ว่า2ตัวนี้มีราคาที่ต่างกันประมาณ 1,000 บาทนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรแต่ถ้าถามผมก็จะบอกว่าตัวธรรมดาก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเมเจอร์ครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นความเห็นส่วนตัวจากผมเท่านั้นนะครับคือมันแตกต่างกันนะครับคือเรื่องของเซนเซอร์แหละระหว่าง3395
เพิ่มเงิน 1,000 บาทเพื่อที่จะไปเอา 3950 เพื่อนๆก็ต้องถามตัวเองว่ามันคุ้มไหมนะครับแต่ถ้าถามผมคิดว่าเจ้าเวอร์ชันธรรมดา 3395 ก็เพียงพอแล้วอ่ะแล้วก็เรื่องของPing Rateครับก็ไม่ได้เชียร์ให้ใช้ที่ 8,000 นะครับผมก็ใช้แค่ 1,000 2,000 ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็เอาไปเล่นเกมมาไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานครับเมาส์ตัวนี้เอาไปยิงวาโลบอกเลยโคตรลั่นนะครับก็ลองไปตัดสินใจกันดูดีๆแล้วกันนะครับระหว่างสุดยอดเมาส์เจ้า Dragonfly R1 Pro กับ Mad R เพื่อนๆจะเลือกตัวไหนแต่ถ้าถามผมนะครับความเห็นของผมคนเดียวนะครับผมชอบ Mad R มากกว่าครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็เจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ